กองทัพบกเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในทุกโอกาสเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2562 เวลา 7 นาฬิกากองพลทหารราบที่ 6 โดยกองพันทหารช่างที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าช่วยเหลือปรับแต่งที่นาข้าวให้กับนางพรสวรรค์สุวรรณศรีและนางนรัตน์ชัยจักรราษฎรบ้านท่าโพหมู่ที่ 6 ตำบลวังหลวงอำเภอเสรภูมิจังหวัด101ที่ได้รับผลกระทบจากทรายทับถมเนื่องจากเหตุการณ์พายุโพดุลและพายุคาจิกิที่ผ่านมาซึ่งกองพันทหารช่างที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 ได้นำรถโกยตักรถบรรทุกเทท้ายและรถถากถางเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่สามารถดำเนินการได้7 ไร่ 3 งานซึ่งจะดำเนินงานต่อเนื่องจนกว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ